สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำขนมปังนวดมือค่ะเป็นขนมปังนมสดไม่ใช้เครื่องตีนวดมือแค่10นาทีก็ได้ขนมปังนุ่มๆอร่อยๆไปทานเองในครอบครัวแล้วค่ะขนมปังนมสดสูตรนวดมือมีส่วนผสมดังนี้ค่ะเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้เราผสมนมน้ำตาลและยีสต์เข้าด้วยกันค่ะนมสดจะใช้เป็นนมอุณหภูมิห้องนะคะเพื่อนๆจะใช้นมอุ่นก็ได้ค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน1ฟองแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็ให้เราใส่แป้งค่ะจะใช้เป็นแป้งขนมปังนะคะจำนวน225กรัมจากนั้นใส่เกลือค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมของเหลวและแป้งให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งพอได้แบบนี้แล้วก็ให้เราใส่เนยค่ะเนยที่ใช้เป็นเนยสดรสจืดค่ะใช้เป็นเนยละลายหรือเนยนิ่มก็ได้ค่ะเป็นเนยอุณหภูมิห้องจากนั้นค่ะก็ผสมส่วนผสมของแป้งและเนยให้เข้ากันใช้มือนวดได้เลยค่ะนวดจนกระทั่งแป้งไม่ติดกับภาชนะค่ะแล้วก็มีลักษณะเนียนสูตรนี้ไม่ต้องนวดจนโดขึ้นฟิล์มก็ได้ค่ะจากนวดประมาณ10นาทีเสร็จแล้วก็พักแป้งไว้ประมาณ 1-1 ชั่วโมงครึ่งค่ะโดยใช้พลาสติกแรปปิดหรือใช้ผ้าคลุมไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะเมื่อครบเวลาแป้งโดของเราก็จะขึ้นฟูเป็น2เท่าค่ะให้เรากดลงไปค่ะเพื่อไล่อากาศลักษณะแป้งโดของเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะต่อไปค่ะเราก็จะนำแป้งที่ได้มาคลึงด้านนอกค่ะโรยแป้งลงไปบนที่รองเพื่อป้องกันแป้งติดค่ะแล้วก็นวดและคลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมและเนียนค่ะพอได้แบบนี้แล้วก็ให้เราตัดแบ่งแป้งออกเป็น6ชิ้นค่ะจากตัดออกเป็น6ชิ้นนะคะเราก็นำไปชั่งให้เท่ากันค่ะแต่ละชิ้นจะชั่งได้ประมาณ78กรัมค่ะเพื่อนๆจะตัดให้เล็กกว่านี้ลงหน่อยก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบเลยค่ะตัดแบ่งจนครบ6ชิ้นแล้วต่อไปก็ให้นำแต่ละชิ้นมาคลึงกลมค่ะทำตามแบบในภาพเลยนะคะคลึงให้แต่ละก้อนเป็นแป้งเนียนนะคะเวลาที่เราอบมาแป้งจะได้สวยค่ะคลึงครบเสร็จแล้วก็ใช้พลาสติกคลุมไว้ค่ะจะพักไว้20นาทีดูวิธีการทำอีกรอบนึงนะคะเสร็จแล้วก็ใช้พลาสติกคลุมไว้หรือใช้ผ้าก็ได้ค่ะพักไว้20นาทีพอครบ20นาทีเราก็จะมาเตรียมถาดค่ะจะใช้เป็นถาดพิซซ่าวัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 16.5 เซนค่ะแล้วก็นำแป้งโดที่เราทำไว้นะคะแนะนำให้หยิบตามลำดับนะคะมาคลึงกลมอีกครั้งหนึ่งค่ะกดให้แบนนะคะแล้วก็กลับด้านแล้วก็คลึงกลมตามภาพเลยค่ะคลึงให้แป้งกลมและเนียนนะคะจากนั้นก็นำไปใส่ถาดเรียงกันไว้ค่ะอย่าลืมทาเนยที่ก้นถาดด้วยนะคะแป้งโดจะได้ไม่ติดในถาดที่เราพักไว้ค่ะดูวิธีการคลึงกลมอีกครั้งนะคะเมื่อเราคลึงกลมจนครบทุกลูกแล้วก็นำไปเรียงใส่ในถาดแบบนี้นะคะแล้วก็พักไว้ประมาณ30นาทีนำพลาสติกแรปคลุมไว้ค่ะ
เมื่อใกล้ครบเวลา 30 นาทีแจ็คก็จะไปเปิดเตาวอร์มไฟค่ะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ 150 องศาแจ็คก็จะวอร์มเตาไว้ที่อุณหภูมิ 160 องศา เพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะ หลังจากพักแป้งไว้ครบ 30 นาที เราก็จะนำพลาสติกแรปออกค่ะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยแป้งค่ะ เป็นแป้งขนมปังนั่นเองนะคะ โรยบางๆนะคะ วันนี้แจ็คหนักมือไปหน่อย แป้งก็เลยหนาไปนิดนึงค่ะ จากนั้นก็เข้าอบได้เลยค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ 150 องศา โดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบ ใช้เวลาอบประมาณ 15 นาที วิธีเช็คสุกก็คือให้เราคอยสังเกตสีของผิวโดนะคะ ถ้าเริ่มมีสีเข้มและส่งกลิ่นหอม ก็คือสุกแล้วค่ะ หากว่าอบไปแล้วหน้าสีเข้มเร็วผิดกว่าปกติ อาจเป็นเพราะเตาของเราไฟแรงเกินไปค่ะ ก็สามารถใช้กระดาษฟอยล์มาปิดไว้ด้านบนได้ค่ะ พอขนมปังสุกแล้วนะคะก็นำออกจากเตาได้เลยค่ะ แล้วก็นำออกจากพิมพ์พักเขาไว้ให้เย็นนะคะ ขนมปังนมสดสูตรนวดมือสูตรนี้ นุ่มอร่อยมากค่ะ การันตีความนุ่มนะคะจะทำไว้กลางคืนเช้ามาเขาก็ยังนุ่มอยู่ค่ะตกเย็นก็ยังนุ่มอยู่นะคะหอมอร่อยค่ะแต่ต้องเก็บไว้ในภาชนะที่ป้องกันการโดนอากาศด้วยนะคะขนมปังนมสดสูตรนวดมือสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะมือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะไม่มีเครื่องนวดขนมปังก็สามารถทำขนมปังนุ่มๆอร่อยๆไว้ทานเองในครอบครัวได้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ